สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ คลิปนี้นี่ผมก็จะบอกว่าตัวละครสุดเท่อีกตัวหนึ่งครับโอ้โหบอกได้เลยว่าจักรวาลสกิปปิดี้นี่ไม่ยอมให้ผมจบมันง่ายๆนะครับ นี่คราวนี้นี่ผมก็จะมาวาดดาร์คสปีกเกอร์แมนกันนะครับนี่ก็จะเหมือนสปีกเกอร์แมนธรรมดาเลยนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมีตรงกลางกลมๆเป็นตานะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับเฮดโฟนหรือซาวเบาได้หมดครับนี่แบบนี้ประมาณนี้เลยครับเสียบตรงหูมี2ชั้นแล้วก็หูฟังนะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่เฮดโฟนนะวาดโค้งๆไปนี่ลักษณะก็จะเหมือนกับสปีกเกอร์แมนธรรมดาทุกประการเลยนะครับยกเว้นสีนะครับ หรือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นโมเดลไอ้ตัวนี้ก็คือตัวย้อมนั่นเองครับแต่ว่าย้อมออกมาได้โคตรเท่นะครับ และนี่ก็คือช่วงขานะครับนี่คืออนาโตมีอนาถาครับร่างขาอย่างนี้เลยครับง่ายๆนี่แบบนี้เลยครับอ่าไอตัวธรรมดามันเด้าอากาศครับไอตัวนี้ก็ไม่พ้นครับมันเด้าอากาศเช่นกันครับ แต่ที่ต่างออกไปคือตัวนี้มันไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นการเด้าอากาศที่มีอาวุธติดครบมือสองข้างด้วยนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ครับตัวนี้มาถึงเราร่างอนาโตมีเสร็จแล้วเราก็ทำการวาดปกคอเสื้อเลยนะครับนี่มันก็จะเป็นเสื้อสูทเหมือนกับทั่วๆไปนะครับอย่างนี้เลยแต่ว่าที่มันต่างก็คือต่างแค่ตรงสีนะครับเพราะตัวนี้สีดำนะครับมันถึงได้ชื่อว่า Dark Speaker Man นี่ครับนี่ก็จะเป็นปกคอของเสื้อนอกครับเสื้อสูทใส่ไปแบบนี้นี่ง่ายๆเลยครับแล้วนี่ก็คือหัวไหล่ตรงรักแร้เป็นเสื้อสูทนะครับแล้วก็บิดเอวให้มันมีเอวคอดมานิดนึงแล้วก็โค้งสยายไปแบบนี้นะครับเสื้อสูทมันจะได้ผิวครับฟื้นไปนี่แล้วดูท่ามันนะนี่ตรงนี้กระเป๋านะครับ ท่ามันก็จะไม่ต่างกับสปีกเกอร์แมนตัวแรกที่ผมวาดนะเพราะว่าผมจะวาดให้มันท่าเด้าอากาศนะครับ เป็นท่าที่ยอดนิยมในหมู่ผมนะครับ และนี่ก็คือเข็มขัดนะครับก็วาดไปครับเป็นเข็มขัดปกตินะครับที่ไม่ธรรมดาก็คือมันจะต้องมีจุดนี่มีจุดเอาไว้ นี่โอเคเดี๋ยวมาเติมเน็กไทดีกว่านี่วาดไปครับแล้วก็ลากให้มันยาวให้มันพิ้วๆนะครับนี่ก็พิ้วมาอย่างนี้เลยโคตรเท่นี่ครับมันกำลังท่ากำลังคึกได้ที่เลยแล้วก็นี่คือเป้ากางเกงนะครับก็วาดไปแล้วก็ขีดตรงนี้คือเป้าโอเคแล้วก็เติมขานับใส่กางเกงให้มันกางเกงก็เป็นกางเกงขายาวนะครับกางเกงพนักงานออฟฟิศเลยใส่ไปนี่ขีดไปนี่เป็นท่าแอคอาร์ที่ค่อนข้างจะดูมั่นคงนะครับ มั่นคงหรือเมายากันยุงวะเนี่ย นี่ครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็จะน่าจะเริ่มตาขวางแล้วนะครับบอกได้เลยว่าดาร์คคาเมล่าดาร์คสปีกเกอร์แมนนี่ถ้าเต้นแล้วไม่เอวหลุดนะครับไม่หยุดเต้นแน่นอน นี่แล้วนี่มือครับมือก็จะทำท่าจับอาวุธนะครับแล้วอาวุธผมนี่ไม่ธรรมดาครับนี่เพื่อนๆเดาไม่ออกแล้วมันนี่มันคืออะไรเพราะว่าอันนี้คือแฮมเมอร์นะครับ หรือก็คือค้อนนี่เองนี่บอกได้เลยนะครับผมจะตัวดาร์คสปิกเกอร์แมนของผมเนี่ยมันจะถือค้อนกับตะปูนะครับเอาไว้ตอกฝาโลงให้กับสกิปบิดดี้เลยนะครับประมาณว่ามีชักโครกมาใช่ไหมก็ปิดชักโครกมาแล้วตะปูเนี่ยตอกย้ำอีกทีนึงรับรองไม่ได้เกิดใหม่แน่ แล้วนี่ผมก็วาดนะนี่ไม่ใช่หมุดนะครับนี่ผมวาดเป็นตะปูเลยนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลากแหลมๆยาวลงมานี่สวยงามครับวาดมือกำลังจับเลยพร้อมกับท่าเด้าอากาศโอ้โหท่านี่อย่างเท่ โอเคแค่นี้ก็สุดเท่แล้วเปิดด้วยสีสดๆเจ็บๆด้วยออเรนจ์สาดสีทับอีกเลเยอร์ด้วยเรดให้เท่เฟี้ยวเงาะเราะถึงกระดูกที่เห็นอยู่ขณะนี้ไม่ใช่อีโมจิยิ้มโชว์ขี้ฟันโง่ๆแต่ประการใดแต่นี่คือพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแม่งชอบประหยัดมักปรากฏโฉมตอนที่คลิปลงสีไม้มันเกินไม่ถึง1 นาทีเลยต้องยืดเวลาด้วยการเกิดของแหล่งกำเนิดแสงเมื่อมีแสงก็อย่าลืมว่าต้องประหยัดด้วยการเว้นไฮไลท์ขาวเวลาเว้นขาวก็ต้องเว้นให้เนียนอย่าให้ใครจับได้ว่าเราประหยัดสีนะคะอย่างเช่นสกายระบายสีไม้ทีไรไม่มีใครสามารถจับได้คาหนังคาเขาเลยว่าเขาประหยัดสีไม้ถ้าเจ้าตัวไม่เฉลยซะเองวงเล็บเปิดมังนะวงเล็บปิด5 5
5 พ่นสีมอสกรีนเอาให้ทั่วแต่อย่าลืมเว้นแสงขาวแล้วทับด้วยวอร์มเกรย์อีกเลเยอร์อย่าเผลอไปทับไฮไลท์ขาวที่เว้นไว้ซะล่ะสีไม้จะได้อยู่กับเราตราบนานเท่านานปิดจ็อบด้วยสีดำให้ดูดาร์กอย่างเฟี้ยวถ้าเท่เหมือนเมายากันยุงเลย